นี่ครับเป็นน็อตที่จะต้องคลายออกมานะครับคือรูอันนี้นะฮะต้องคลายออกมาโดยใช้ตัวตัว L เนี่ยขันออกมาให้ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับถึงจะเข้าได้นะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยดูนี่นะฮะค่อยๆคลายออกมาให้มันตามทวนเข็มนาฬิกาเพื่อจะให้มันขันเข้านะครับให้ขันทวนเข็มนาฬิกาให้สุดนะฮะมันก็จะล็อกเลยพอคลายออกมาเสร็จแล้วก็ปรับให้ได้ที่เสร็จแล้วคุณก็ขันไปตามเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะขันให้สุดตามเข็มนาฬิกาตามนี้นะ